อันนี้ก็จะเป็นผู้คนเลิกงานแล้วก็จะมีนักเรียนนักศึกษาครับที่รอนั่งรถไฟกลับบ้านนะครับอันนี้เป็นเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับผมที่ป้ายหยุดรถพญาไทครับผมรอกันยาวมากเลย